จิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านหนึ่งในความเชื่อโบราณที่มีการบอกต่อกันมาไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มความเชื่อโบราณเหล่านี้มีข้อปฏิบัติหลายอย่างส่วนใหญ่เป็นการห้ามไม่ให้ทำนั่นทำนี่ความเชื่อเหล่านี้ล้วนมีเหตุผลรองรับด้วยนิสัยของคนโบราณที่มักจะไม่บอกตรงๆจึงนำความเชื่อมาผนวกเป็นกุศโลบายข้อห้ามเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายหรือป้องปรามไม่ให้เด็กๆวัยรุ่นซุกซนมากเกินไป EP นี้จะมาไขข้อข้องใจถึงความเชื่อเหล่านี้ว่าแท้จริงแล้วสารหรือข้อความที่คนโบราณต้องการบอกกับเราคืออะไรค่ะจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านความเชื่อคือหากจิ้งจกร้องทักจากด้านหลังหรือตรงศีรษะให้เลื่อนการเดินทางออกไปบ้างก็ว่าหากตุ๊กแกร้องทักก่อนออกจากบ้านก็ให้เลื่อนการเดินทางออกไปเพราะเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างเดินทางนี่คือส่วนของความเชื่อแต่เหตุผลที่รองรับเรื่องนี้คือปกติจิ้งจกตุ๊กแกมักหากินเวลากลางคืนและอาหารอันโอชะของจิ้งจกตุ๊กแกก็คือแมลงโดยเฉพาะแมลงเม่าซึ่งแมลงเม่าจะไวต่อสภาพอากาศและความชื้นหากพบแมลงเม่าบินตอนกลางวันสภาพอากาศอาจจะไม่ดีเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางซึ่งอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางได้ค่ะความเชื่อที่ว่าห้ามตัดผมวันพุธความเชื่อคือการตัดผมวันพุธไม่ดีเป็นกาลกิณีมีผู้คนจำนวนหนึ่งบอกต่อกันทางอินเทอร์เน็ตว่าเหตุที่ห้ามตัดผมในวันนี้เพราะพระเจ้าแผ่นดินตัดผมวันพุธประชาชนสมัยก่อนไม่ต้องการตีตนเสมอเจ้านายจึงห้ามตัดผมในวันนี้ซึ่งไม่รู้เอาความเชื่อนี้มาจากไหนเพราะเมื่อสืบหาข้อมูลจากนักประวัติศาสตร์ท่านก็ว่าพระเจ้าแผ่นดินท่านไม่มีวันประจำในการตัดผมความเชื่อนี้น่าจะมาจากตำราพรหมชาติที่กล่าวถึงการตัดผมวันนี้ว่าไม่เป็นมงคลเนื่องจากวันพุธเป็นวันแห่งการเพาะปลูกและไม่ควรจะตัดอะไรในวันนี้เมื่อเชื่อต่อกันอย่างนี้ร้านตัดผมจึงหยุดทำการหรือปิดร้านวันนี้ซะเลยเรื่องนี้จึงเป็นเหตุและผลระหว่างกันคือคนไม่นิยมตัดผมวันพุธร้านตัดผมจึงหยุดในวันนี้ค่ะปัจจุบันความเชื่อนี้น้อยลงเราจึงเห็นคนตัดผมวันพุธและร้านตัดผมก็เปิดเกือบจะทุกวันส่วนนี้มีหลักฐานมาจากความเชื่อตามตำราพรหมชาติแต่นำมาอธิบายเพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าเพราะคนโบราณไม่ตัดผมวันพุธเพราะตรงกับวันตัดผมของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะมาดูข้อห้ามของคนโบราณอีกข้อค่ะธรรมเนียมคนโบราณเขาห้ามหวีผมตอนกลางคืนโดยเฉพาะสาวๆความเชื่อคือการหวีผมกลางคืนถือเป็นการสาปแช่งปู่ย่าตายายแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้คือกุศโลบายที่คนโบราณใช้ห้ามปรามสาวๆไม่ให้ออกเที่ยวเวลากลางคืนเพราะก่อนออกจากบ้านต้องหวีผมแต่งสวยพอห้ามไม่ให้หวีผมก็ไม่อยากออกจากบ้านไปเจอใครข้อนี้แยบยลมากค่ะจะเตือนตรงๆว่าห่วงก็ไม่บอกสมกับความฉลาดของคนยุคก่อนจริงๆค่ะอีกข้อห้ามสำหรับคุณผู้หญิงคือห้ามร้องเพลงในครัวค่ะจะร้องเพลงแนวร็อกแนวป๊อปแนวลูกทุ่งแนวหมอลำสากลก็ห้ามทั้งนั้นการร้องเพลงในครัวจะได้ผัวแก่เป็นคำที่บอกต่อกันมาแต่แท้จริงคือในครัวต้องทำอาหารการร้องเพลงอาจทำให้น้ำลายหกหรือกระเด็นใส่อาหารได้สมัยนี้น่าจะร้องเพลงได้ปกติเพราะบางคนถ้าไม่ทำเพลงไปด้วยจะทำอาหารไม่อร่อยและตอนนี้ยังมีหน้ากากอนามัยป้องกันอย่างดีหรือบางคนก็จงใจจะร้องค่ะเพราะอยากได้ผัวหรือสามีที่มีอายุหน่อยอย่างน้อยก็มีผลดีและคุ้มค่าในการลงทุนในอนาคตค่ะห้ามตัดเล็บเวลากลางคืนเพราะสมัยก่อนการตัดเล็บต้องใช้มีดหรือกรรไกรเล็มการตัดเล็บเวลากลางคืนที่แสงสว่างน้อยจึงอันตรายมากอาจเกิดอุบัติเหตุและบาดแผลจากการตัดเล็บได้อีกข้อห้ามคือห้ามชี้รุ้งเวลาที่เห็นตอนรุ้งกินน้ำข้อสังเกตของความเชื่อนี้คือผู้ใหญ่มักบอกเด็กๆเวลาเห็นรุ้งนั่นก็เพราะการชี้รุ้งอาจทำให้นิ้วไปโดนคนอื่นหรือจิ้มตาเด็กด้วยกันเองเพราะเด็กๆเวลาเห็นรุ้งมักจะตื่นเต้นและชูนิ้วขึ้นชี้ให้คนอื่นดูอย่างรวดเร็วอาจไม่ระมัดระวังทำให้ไปจิ้มตาคนที่อยู่ใกล้ได้ค่ะตัวเงินตัวทองเข้าบ้านให้คิดดีพูดดีจะมีโชคลาภ
ถ้าไม่มีความเชื่อนี้คนทั่วๆไปอาจทำร้ายตัวเงินตัวทอง ทั้งที่จริงแล้วตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่รักสงบ เป็นสัตว์ที่อยู่ในที่ที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เป็นตัวช่วยทำความสะอาดให้ระบบนิเวศเพราะกินซากสัตว์ที่ตายแล้ว นอกจากนั้นยังชอบกินเศษขยะเศษอาหาร ช่วยไม่ให้เกิดการเหม็นเน่าและยังช่วยควบคุมประชากรของหนูสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆของคน หรือไข่ของงูพิษด้วยค่ะ ความเชื่อท้ายสุดของ EP นี้ คือเมื่อกลับจากงานศพให้ล้างหน้าล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน สมัยโบราณการเสียชีวิตอาจมีหลายสาเหตุและหนึ่งในนั้นคือการเสียชีวิตจากเชื้อโรค และการจัดการศพสมัยก่อนไม่ได้มีขั้นตอนที่ป้องกันโรคระบาดได้ดีนัก จึงให้ล้างหน้าล้างเท้าและทำความสะอาดร่างกายก่อนเข้าบ้าน อีกข้อที่น่าจะเป็นเหตุผลรองรับคืองานศพคืองานไม่เป็นมงคล ผู้ที่ไปร่วมงานอาจเสียใจร้องไห้ การล้างหน้าล้างตาจะช่วยให้สดชื่น การล้างหน้าช่วยล้างคราบน้ำตาและลดความโศกเศร้าได้ระยะเวลาหนึ่งค่ะ ต่อให้โลกไฮเทคไปไกลสักแค่ไหน หรือ AI จะพัฒนาไปกี่เจเนเรชันแต่ทว่าความเชื่อโบราณของคนรุ่นปู่ย่าตายาย ก็ยังเป็นประโยชน์กับคนรุ่นลูกหลานอยู่เสมอ เพราะคติข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่คนวัยเก่าพร่ำสอนหรือบ่นให้ได้ยินบ่อยๆนั้นล้วนแล้วแต่แฝงแง่คิดที่ดีๆเอาไว้ หากว่าเราคิดเชื่อและทำตาม เป็นต้นว่าห้ามตัดผมวันพุธเพราะถือเป็นสิ่งที่ไม่มงคล กระทั่งการใส่เสื้อผ้าตามสีประจำวันที่ช่วยเสริมบารมี หรือการห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนที่เสี่ยงได้รับบาดเจ็บจากกรรไกรตัดเล็บเป็นต้น สิ่งที่กล่าวมาถือเป็นกุศโลบายเตือนใจเตือนสติลูกหลาน ที่คนหลัก6หยิบยกความเชื่อโบราณมาบอกกล่าวเล่า10สู่คน Gen X Y Z ค่ะ